The Toy Kit รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นที่สามารถทำเองได้อย่างง่ายๆเลยค่ะแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันนี้นะวันนี้จะมาทำของเล่นที่เรียนแบบเสียงในธรรมชาติกันแล้วมันมีอยู่จริงเหรอของเล่นที่เรียนแบบเสียงในธรรมชาติได้อ่ะมีสิไม่เชื่องั้นเราไปทำกันเลยไปทำกันเลย และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำของเล่นที่เรียนแบบเสียงในธรรมชาติกัน นั่นก็คือจักรจันทร์จักรจั่นนะคะเป็นของเล่นพื้นบ้านนะคะที่มีเสียงคล้ายจักรจั่นค่ะซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นนะคะจะเกิดจากการเหวี่ยงของวัตถุซึ่งทำให้เสียงเกิดขึ้นนั่นเองทุกคนเห็นหรือเปล่าคะว่าของเล่นที่พวกเราจะมาทำในวันนี้นั้นจะมีเสียงคล้ายจักรจันทร์จริงหรือเปล่าอยากรู้งั้นเราลองไปทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาตัดกระดาษสีให้เป็นรูปกลมๆตามขนาดที่ท่อ PVC ของเรานะคะเรามาตัดกระดาษให้เป็นรูปวงกลมเสร็จแล้วมันจะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่นะคะอีกนะคะเราจะตัดเป็นรูปวงกลมค่ะแล้วนำมาผ่าครึ่งเป็นอย่างนี้ค่ะเราก็จะนำยางสนมาต้มให้ละลายเสร็จแล้วก็เอาปลายตะเกียบจุ่มกับยางสนแล้วก็รอให้ยางสนแห้งค่ะซึ่งจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำกระดาษทรายนะคะที่เราตัดไว้นะคะมาครอบกับปากท่อ PVC นะคะแล้วนำสกอตเทปหรืออะไรก็ได้ค่ะพันให้รอบค่ะที่ได้ออกมานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำกระดาษสีที่เราตัดไว้นะคะมาทากาวค่ะแล้วติดทับบนกระดาษทรายที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำกระดาษนี้นะคะมาพันรอบๆท่อ PVC นะคะเพื่อทำเป็นตัวของจักรจั่นค่ะแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะส่วนของปีกนะคะเราก็จะนำมาติดไว้ข้างบนจักรจั่นนะคะเพื่อมันทำเป็นปีกค่ะเราจะติดกาวไว้ข้างบนนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาร้อยเส้นเอ็นนะคะเข้ากับตัวจักรจั่นค่ะซึ่งออกมานะคะจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะเคล็ดลับการเก็บเสียงนะคะเราจะมาเชือกแค่ทบเดียวค่ะจะไม่แน่นหรือหลวมมากเกินไปค่ะสำหรับที่นี่นะคะเราก็จะจับด้ามไม้ตะเกียบนะคะเหวี่ยงด้วยความเร็วค่ะจะทำให้เกิดเสียงค่ะงั้นเรามาลองเล่นกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราสองคนในรายการ The Toy Kit รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้จักกับของเล่นที่สามารถทำได้สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนในรายการ The Toy Kit รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นที่สามารถทำเองได้อย่างง่ายๆเลยค่ะแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันนี้นะวันนี้จะมาทำของเล่นเกี่ยวกับ